DNA Talk บุคคลต้นแบบเพราะทุกความสำเร็จย่อมมีที่มาและแรงบันดาลใจวันนี้เราจะพาคุณมาเจาะลึก DNA ของเธอคนนี้ที่มีจุดเริ่มต้นจากชีวิตนักกีฬาวอลเลย์บอลสู่การเป็นเซตเตอร์อันดับหนึ่งของโลกนุสราต้อมคำค่ะสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้มาอยู่เมืองไทยแล้วก็เหนื่อยนิดหน่อยค่ะแต่ก็โอเคค่ะตอนนี้ก็คือต้องบินไปบินมาตลอดเลยไหมคะก็มีโปรแกรมที่จะบินเรื่อยๆอะค่ะช่วงนี้งั้นขออนุญาตย้อนไปสักนิดนึงแล้วกันนะคะว่าจำได้ไหมคะว่าเรารู้ว่าเรามีใจในการรักกีฬาตั้งแต่เมื่อไหร่คะก็ตั้งแต่เราขึ้นประถมมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะคือยังตอนเด็กๆช่วงประถมแบบเริ่มเล่นเราก็ไม่ได้แบบเราไม่คิดว่าเราจะรักกีฬาเพราะว่ามันเหนื่อยด้วยร้อนด้วยแล้วเราก็ด้วยความเป็นเด็กเราก็อยากนอนดูการ์ตูนที่บ้านมากกว่าไปซ้อมอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นก็ไม่รู้สึกว่ารักแต่ว่ามันเป็นกีฬาที่พี่สาวเล่นตั้งแต่แรกแล้วก็โรงเรียนเขาก็สนับสนุนวอลเลย์ด้วยเราก็เลยได้ไปเล่นวอลเลย์ตั้งแต่เด็กๆค่ะแล้วนะตอนนั้นนะพอจับปุ๊บเรารู้เลยไหมว่านี่แหละคือต่อไปเป็นแบบเราต้องยึดเป็นอาชีพ ไม่เลยค่ะตอนนั้นเนี่ยคือชอบเล่นปิงปองมากกว่าแต่ว่าพอเราเริ่มเล่นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยวอลเลย์บอลมันดีนะเราได้เรียนมัธยมด้วยเรียนมัธยมม.ต้นแล้วก็เล่นวอลเลย์แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปเรียนมัธยมปลายเรียนฟรีในกรุงเทพด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะแค่นั้นเลยเหรอแค่นั้นเลยค่ะจริงค่ะแล้วพอเราเล่นจนถึงม.ปลายปุ๊บเนี่ยเราคิดเลยไหมว่าโอเคเราจะต้องมา professional ด้านนี้ก็คิดนะคะเพราะว่าตอนนั้นพอเริ่มเราได้เรียนฟรีแล้วตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเล่นวอลเลย์ต่อเราก็ได้เรียนมหาลัยฟรีนะ ทีนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราเล่นวอลเลย์บอลดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะแป๊บนึงนะตกลงว่าการเล่นวอลเลย์บอลของคุณอ่ะหนึ่งได้ไปกรุงเทพนะใช่ไปเรียนฟรีนะพอจบมัธยมปุ๊บเล่นต่อดีกว่าจะได้เรียนมหาลัยฟรีนะใช่ค่ะแล้วสเต็ปต่อไปของคุณอะไรฟรีต่ออีกคะก็จริงๆก็คือถ้าเราเรียนจบมหาลัยดีๆเราก็อาจจะได้งานทำที่ดีด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วตอนนั้นก็เราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรียนจบให้ดีนะเดี๋ยวเราจะได้งานทำดีๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเรียนจบปุ๊บยังไงต่อคะก็ก่อนที่จะเรียนจบได้มีโอกาสได้ไปเล่นอาชีพก่อนนะตอนนั้นนะคะขึ้นอยู่ตอนนั้นจำได้ว่าอยู่ประมาณปี1กำลังจะขึ้นปี2เราก็ได้ไปเล่นอาชีพที่ต่างประเทศตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเล่นวอลเลย์บอลมันก็ดีนะตอนนั้นใจเริ่มรักแล้วตอนนั้นนะคะจำได้ไหมคะว่าประเทศแรกที่เราได้ไปอ่ะคือประเทศอะไรคะสเปนค่ะประสบการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างโหตื่นเต้นมากคือตอนแรกเคยมีเอเย่นมาติดต่อว่าแบบอยากได้ตัวเซตนะไปเล่นที่สเปนด้วยความที่เราเป็นเด็กแบบต่างจังหวัดแล้วเราก็เฮ้ยสเปนเลยนะเว้ยแต่ว่าในความคิดเราตอนนั้นสเปนเราดังมากในเรื่องฟุตบอลเราก็เลยอยากไปว่าขนาดฟุตบอลเขายังเก่งเลยกีฬาแล้วก็ไปเล่นวอลเลย์บอลดีกว่าเลยสเปนด้วยอยู่ในยุโรปด้วยแล้วเราก็แบบไม่เคยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบตัดสินใจไปจากสเปนไปไหนต่อคะไปสเปนแล้วไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะสเปนว่าสวยแล้วนะสวิตเซอร์แลนด์สวยมากจริงๆค่ะตอนนั้นยังเรียนไม่จบด้วยแล้วก็รู้สึกว่าอยากอยู่ที่นั่นจังฉันจะทำยังไงดีนอกจากเล่นกีฬาแล้วก็หารายได้หาตัวเองแล้วก็อยากจะแต่งงานอยู่ที่นั่นด้วยแสดงว่าเราก็ต้องมีแอบแวบหนึ่งคิดว่าหาแฟนเป็นคนสวิสดีกว่าใช่ค่ะแล้วมีไหมไม่มีโถเพราะว่าตอนนั้นคือเรายังเรียนไม่จบด้วยแล้วเราก็คิดว่าเราก็อายุยังน้อยก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราก็ได้กลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะสเปนสวิตเซอร์แลนด์แล้วต่อด้วยอาเซอร์ไบจานค่ะคุณชื่อกันไหมคะอาเซอร์ไบจานคุณชื่อเหรอคะทุกคนคุ้นหมดเลยไม่แต่ตอนไปเล่นอ่ะไม่รู้จักประเทศนี้เลยแต่ด้วยความที่ในวงการวอลเลย์บอลอ่ะมันค่อนข้างมีแบบเรารู้จักคนผู้เล่นเยอะแล้วเราก็ไปศึกษาว่าประเทศอาเซอร์ไบจานมันมีลีกด้วยหรอมันมีวอลเลย์บอลด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอไปเห็นตัวผู้เล่นเราอยากไปเล่นเลยโอ้ซุปเปอร์สตาร์ของแต่ละประเทศเขาไปรวมตัวกันที่นั่นเพราะว่าตอนนั้นน่ะต้องบอกว่าประเทศเขาต้นทุนเขาสูงมากแล้วเขาก็สามารถกว้านซื้อนักกีฬาแบบระดับโลกมาเล่นที่นี่แล้วทำให้เราแบบอยากไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจไปเล่นตอนนี้กำลังงงว่านี่สัมภาษณ์แอร์โฮสเตสอยู่หรือเปล่างั้นไม่ถามแล้วตกลงในชีวิตที่ผ่านมาไปมาทั้งหมดกี่ประเทศอะไรบ้างคะจริงๆเราน่าจะไปเกือบประมาณ30-40 ประเทศแล้วหรือเปล่างั้นถามแล้วกันนะคะว่า 30-40 ประเทศที่ไปมาทั้งหมดชอบประเทศไหนมากที่สุดคะสวิตเซอร์แลนด์ค่ะแสดงว่าณตอนอายุ21เรายังคิดว่าหาแฟนเป็นคนแต่งงานอยู่ที่นั่นไม่ได้แต่เมื่ออายุถึงประมาณนึงใช่เสียดายมากเลยกลับไปอีกไหมกลับค่ะเดี๋ยวก็ได้กลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแผนว่าจะได้กลับไปยุโรปอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าพอเจอครั้งแรกเราก็รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าอยากกลับไปอีกใช่มันสวยมากจริงๆถ้าคนเคยไปเพราะว่าตอนนั้นที่ไปอยู่2 ปีก็เลยได้ไปเที่ยวทั่วยุโรป
ลีกล่าสุด ค่ะ อเมริกา ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ก็มันเป็นรูปแบบใหม่ที่เรายังไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อน ถ้าเป็นลีกทั่วๆไปนี่เราจะรู้เลยว่าการแข่งขันเราต้องชิงแชมป์เพื่อถ้วยนะ แต่ว่าลีกอเมริกาเขาจัดแข่งขันมาเพื่อบุคคล ซึ่งคุณจะต้องแข่งขันเพื่อตัวคุณเองมากกว่าทีม ทีนี้มันจะยากก็ตรงที่ว่าในทุกๆสัปดาห์เราจะต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่น ซึ่งน้อยมากที่แบบสัปดาห์ต่อไปเราจะอยู่ทีมเดียวกับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งมันยากนะคะ เพราะว่าย ากมาก โดยปกติอะเวลาเราเล่นเป็นทีมอะมันแบบมันไม่ต้องพูดมากอะแต่เนี้ยพอมันจะต้องมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะค่ะ ค่ะ หัวใจสำคัญที่ทำให้เราสามารถปรับตัวได้คืออะไรคะ เราเป็นคนช่างสังเกตคนเราเวลาเราจะเล่นเพราะเราเป็นตัวเซตเราจะต้องสังเกตคนแล้วว่าคนเนี้ยชอบตีบอลลักษณะแบบไหน ต้องเตรียมการเราต้องสังเกตให้มากแล้วเราต้องจำรายละเอียดของแต่ละบุคคลให้ได้มากค่ะ โดยปกติแล้วอะในหลาย ๆ ประเทศอะเป็นนักกีฬาก็คือเป็นนักกีฬา ค่ะ แต่ที่อเมริกาเนี่ยนักกีฬาเทียบแล้วอะเหมือนเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วคุณเองเนี่ยก็อยู่ในท็อป 5 เรียกว่าเป็น MVP แทบจะตลอดเลย กดดันไหมคะ โดยปกติแล้วอะในหลาย ๆ ประเทศอะเป็นนักกีฬาก็คือเป็นนักกีฬา ค่ะ แต่ที่อเมริกาเนี่ยเทียบแล้วอะเหมือนเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วคุณเองเนี่ยก็อยู่ในท็อป 5 เรียกว่าเป็น MVP แทบจะตลอดเลย กดดันไหมคะ ถามกดดันไหมจริง ๆ ก็ไม่ได้กดดันนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนที่เราเล่นเราไม่ได้หวังว่าเราจะต้องเป็น MVP หรือว่าจะต้องเป็นซูเปอร์สตาร์แต่ว่าณตอนนั้นที่เราเล่นเราต้องทำแบบคือทักษะของเราให้ดี แล้วทำยังไงถึงจะช่วยเพื่อนร่วมทีมได้ อย่างเราไม่ใช่ตัวทำคะแนนแต่เราเป็นตัวที่จะสามารถทำให้เพื่อนทำคะแนนได้ทีมเราถึงจะชนะ แต่ว่าโดนแย่งตัวทุกวีคเลยนะคะ เพราะท่าไม้ตายของเราก็ ไม่หรอกค่ะ จริงๆอาจจะเป็นด้วยบุคลิกของเราด้วย เราก็ค่อนข้างที่จะต้องปรับตัวให้เร็วกับเพื่อนทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะต้องเข้าใจแล้วก็ใช้ทักษะความสามารถณตอนนั้นเอามาใช้เลย โดยไม่มีเวลาทดลองอะไร คิด เงี้ ว่าย มันเป็นเพราะว่าเราได้มีโอกาสเล่นมาในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก ค่ะ ก็เลยทำให้เราเป็นคนที่ปรับตัวเร็วไหมคะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งเลย เพราะว่าในทุกที่นักกีฬาแต่ละคนแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกัน ระบบทีมก็จะไม่เหมือนกันทำให้เราต้องไปรีบไปเรียนรู้ แล้วก็ถ้าเราอยากจะพัฒนาตัวเราด้วย เราต้องแบบสามารถเล่นกับใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บทบาทของคุณเนี่ยต้องถือว่าเป็นบทบาทที่ทุกคนจดจำนะคะ เพราะว่าคุณคือทีมชาติในตำนานที่ทุกคนรักมากเลยตรงนี้ความภาคภูมิใจของคุณ ขอบคุณ เป็นยังไงบ้างคะ ก็ดีใจจริงๆก็คือดีใจมากคือวันหนึ่งเราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะมายืนถึงจุดนี้วอลเลย์บอลมันทำให้เรามีโอกาสได้แบบไปเรียนรู้ในโลกกว้าง คือให้อะไรกับเราเยอะมากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าการที่เราทุ่มเทเสียสละเล่นวอลเลย์บอลเพื่อชาติอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนมีสนับสนุนเรามากมาย มีแฟนคลับที่คอยแบบคอยซัพพอร์ตเราอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจแล้วเราก็คุ้มค่ากับที่เราทนเหนื่อยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ็ดเซียนคืออะไรคะเจ็ดเซียน ต้องบอกว่าเจดเซียนนี่เป็นฉายาที่แฟนๆเขาตั้งให้พวกเรา เพราะว่าในช่วงที่เราเริ่มเล่นกีฬาเริ่มเล่นทีมชาติเลยก็ว่าได้ ยุคเนี้ยชุด7 คนเนี่ยเราก็เล่นกันตั้งแต่ต้นจนถึงเราเลิกเล่นพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนก็จะเห็นจดจำภาพเราว่า7 คนนี้นี่อีกแล้วแข่งอันนี้อีกแล้วเขาได้แชมป์7 คนนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นภาพที่เขาแบบจดจำเราว่าเฮ้ยแม่งเจดเซียนอะวอลเลย์บอลต้องจำเขานะอยู่ในยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคนเราอะค่ะพอเราประสบความสำเร็จมากๆ ในจุดหนึ่งมันก็จะมีบางจุดที่มีความรู้สึกว่าเราขาดไปมีบ้างไหมคะที่มีความรู้สึกว่า ถ้าฉันไม่ได้อยู่ตรงนี้ ฉันน่าจะได้ทำแบบนี้ มีค่ะ มีเยอะมากๆ ต้องบอกเลยว่าช่วงเวลาที่เราทุกคนนะคะได้เล่นทั้งทีมชาติแล้วก็ไปออกไปเล่นอาชีพที่ต่างประเทศมันคือ 12 เดือนก็คือ 12 เดือนเลยที่เราอยู่กับวอลเลย์บอลไม่มีโอกาสได้พักเหมือนคนอื่นๆทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะ มันมีหลายอย่างที่เราอยากจะทำแล้วเราไม่ได้ทำ เช่น เช่นหนึ่งเลยในช่วงเวลาที่เราเป็นช่วงวัยรุ่น เราอยากจะแบ่งเวลาให้กับส่วนตัวเพื่อจะไปสังสรรค์ปาร์ตี้มีเพื่อนไหมจริงๆอ่ะเพื่อนข้างนอกถ้าไม่มีเลยนอกจากเพื่อนในวอลเลย์บอลซึ่งเวลาส่วนตัวเราอยากจะไปนู่นไปนี่อยากจะพาพ่อแม่ไปเที่ยวอยากไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยคือน้อยมากเราไม่มีเวลาให้ครอบครัวเราไม่มีเวลาให้ส่วนตัวเรา แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะแบบให้คนสนิทเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่ว่านักกีฬาค่ะ คือจะต้องมีวันหมดอายุ เราวางแพลนของตัวเองเอาไว้ยังไงบ้างว่า เอ้ยโอเค เราไม่ได้เล่นแล้ว เราจะวางแผนชีวิตของตัวเองยังไง คือเราว่าเราวางเป้าหมายก่อนเลยว่า เราอยากจะเล่นถึงจุดไหนก่อน คือแล้วเราตั้งเป้าหมายแค่ว่า ถ้าวันหนึ่งเราได้ไปโอลิมปิกเราจะเลิกเล่นนะแต่ตอนนั้น
ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่20 กว่าหรือเราได้ไปแล้วเราถือว่าเราไปหมดแล้วทุกรายการมันก็เลยคิดว่าเราจะตั้งเป้าหมายว่า เมื่อเราได้ไปโอลิมปิกเราจะเลิกเล่นณตอนนั้นนะคะเพราะเรายังมีโอกาสได้พอเรานับช่วงอายุตั้งแต่ตอนนั้นมาเรามีโอกาสได้ถึงต้อง3 ครั้งเราก็เลยว่าใน3 ครั้งเนี่ยมันต้องมีสักครั้งหนึ่งที่เราได้ไปแน่นอนแล้วเราก็ไม่ได้ไปแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายว่าคือณตอนนั้นเราเลิกเล่นเลยปุ๊บวิถีชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปอีกวิถีหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วหลังจากที่เราเลิกเล่นแล้วเราจะทำอะไรอะแต่ณตอนนั้นเราคิดว่าเราอยากจะต้องหาคู่แต่งงานนะมีครอบครัวนะ โทษนะคะ คุณพูดเรื่องแต่งงานนะมีครอบครัวนะ ในการคุยกันไม่กี่นาทีเนี่ย คือ นี่เป็นครั้งที่ 3ซึ่งปกติ เวลาเราคุยเรื่องกีฬา คนเขาก็จะไม่ค่อยแตะเรื่องนี้กัน แต่คุณพูดถึง3 ครั้งด้วยกัน แสดงว่ามันมีติ่งอะไรอยู่ในใจ มันไม่ได้มีติ่งอะไรในใจแต่ว่ารู้สึกว่าณตอนนั้นมันช่วงอายุที่เราน่าจะมองหาครอบครัวมาก เพิ่มขึ้นมากขึ้น เพราะว่าเราเอาเวลาไปแค่เล่นวอลเลย์อย่างเดียวเลย ตอนนี้มีแฟนไหมคะเอาทำไมคิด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 ทำไมต้องคิดอ่ะ หัวใจยังสีขาวอยู่ค่ะ หัวใจสีขาวเหรอ ยังสีขาวอยู่ คือไม่มี ก็มีคนคุยค่ะ มีแพลนไหมคะ ก็คุยก็จริงๆก็มีแพลนตลอดแต่ว่าด้วยเวลาที่มันไม่เอื้อเลย ก็เลยแบบว่าอ๋อเรื่อยๆไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนนี้อะคะ ตอนนี้ก็เหมือนจะมีเวลาแต่ก็เรายังไม่รู้ว่าเราจะอยู่ตรงไหนเลย คนคบกันมีความสัมพันธ์ด้วยกันนะ อืม แล้วอยู่คนละประเทศ แล้วคนหนึ่งอ่ะจะต้องทุ่มเทกับการเล่นมันยากนะ ยาก แล้วจะทำให้มันเวิร์กยังไงอ่ะ เราคิดว่ามันอยู่ที่ความเข้าใจมากกว่าเขาเข้าใจเราเราเข้าใจเขาแล้วก็ถ้ามีความซื่อสัตย์ได้มันสามารถประคองไปได้อะแต่ว่าถ้าวันหนึ่งเราดูความเข้าใจมันหมดลงแล้ว หรือความรู้สึกมันหมดแล้ว เราก็ต้องเข้าใจและยอมรับมากกว่า โถ ขอให้สมหวังนะ ถ้าใครดูรายการนี้อยู่อย่าลืมนะคะโสดยังโสดอยู่ เอ้าไม่คิดหรอกแล้วอย่างนี้ได้วางแผนไว้ไหมว่า อยากจะแบบแต่งงานมีครอบครัวตอนอายุเท่าไหร่ แล้วอย่างนี้ได้วางแผนไว้ไหมว่า อยากจะแบบแต่งงานมีครอบครัวตอนอายุเท่าไหร่ ถามว่าตอนนี้วางแผนไหมเราก็ไม่ได้วางแผนอะไรเพราะว่าเราเริ่มทำอะไรหลายอย่างด้วย นอกจากวอลเลย์บอลเราก็ทำนั่นนู่นทำนี่อะไรเงี้ยทำให้เราแบบลืมคิดข้อนี้ไป นอกเหนือจากวอลเลย์บอลแล้วอะเราชอบอะไรไลฟ์สไตล์ของเราเป็นยังไง จริงๆเป็นคนชอบท่องเที่ยวชอบแบบไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการท่องเที่ยวมันทำให้เราสนุกมันเหมือนเราได้ค้นพบอะไรใหม่ๆทำให้เราแบบเฮ้ยมีแรงจูงใจนะมีแพชชั่นในการทำอะไรสักอย่างแต่ถ้าให้เรากลับมาอยู่แบบเดิมๆทำอะไรเดิมเรารู้เลยว่าแพชชั่นเราหมดอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราได้เริ่มต้นเดินทางได้ไปทำอย่างนู้นทีเป็นหินอะไรใหม่ๆเรารู้สึกว่าเราเฮ้ยชีวิตเราได้กลับมาแบบสดชื่นอ่ะมันมีอะไรที่น่าค้นหาอีกต้องเยอะเลยในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่การที่คุณเดินทางไปในหลาย ๆ ประเทศตื่นมาในที่มันไม่ค่อยเหมือนเดิม ทุกปี 2 ปีจะเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ ตรงไหนที่เรามีความรู้สึกว่าเราสบายใจที่สุดคะ เรารู้สึกว่าอุ๊ยฉันได้ทำอะไรที่ฉันอยากทำมากขึ้น แล้วฉันก็รู้สึกว่าสงสัยฉันเป็นคนชอบเปลี่ยนที่นอนหรือเปล่า ก็คือเรารู้สึกว่าเราสามารถปรับตัวได้ง่ายกับทุกสถานที่และทุกสถานการณ์เราก็เลยแบบไม่มีปัญหาในการที่เราจะต้องเปลี่ยนที่อยู่ เราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบการใช้ชีวิตที่ต่างประเทศมากกว่า ไม่มีคิดถึงบ้านเลยเหรอคะ มีคิดถึงบ้านแต่ว่าเราก็คุยกันตลอดอะไรเงี้ยเราโชคดีที่ว่าคือพ่อแม่เรามีพี่สาวดูแลอยู่แล้ว เราก็เลยไม่ค่อยเป็นห่วงมาก ชีวิต แบบไป ชีวิต ต่างประ คุณ เทศ ดูแบบอิสระดูแบบมีความสุขแล้วก็ดูไม่อยากกลับบ้านง่าย ๆ ด้วย จริงๆถามว่าอยากกลับบ้านไหมก็คืออยากกลับบ้านแต่คือบ้านมันก็คือบ้านของเราเราจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าโอกาสที่เราจะไปต่างประเทศหรือจะเดินทางไปไกลๆอ่ะมันไม่ได้มีมากขนาดนั้น อยากไปไกลๆเลยเหรอ ก็เดินทางได้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กะจะไปให้ครบทุกประเทศทั่วโลกเลยไหมคะ ถ้าทำได้ก็อยากไป จริงถ้าทำได้นะคะก็อยากไปมาก คือมันต้องมีอะไรดีๆ หรือว่ามันมีจุดมุ่งหมายอะไรดีๆ ที่เราต้องไปนัดที่ตรงนั้นมากกว่า คือตั้งแต่เราคุยกันมาเนี้ยมันดูเหมือนกับว่าคุณปรับตัวได้ในทุกที่ที่ไป โดยที่ไม่รู้สึกว่าตรงไหนจะทำให้คุณท้อได้เลย จริงๆมันก็มีท้อนะ ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนที่แบบเฮ้ยแม่งผู้หญิงเก่งเราต้องไปทุกอยู่ได้ทุกที่แต่จริงๆอะมันขึ้นอยู่ว่ามันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เราจะต้องปรับตัวมากกว่า ถ้าจะให้สรุปว่าวางแผนชีวิตตัวเองไว้ยังไง คุณจะตอบได้หรือยังคะ คือณตอนนี้ต้องบอกเลยว่ายากมาก
วางแผนชีวิตคือเราไม่รู้ว่าเราอยากทำอะไรที่มากที่สุดนะตอนนี้แล้วตอนนี้เราแค่อยากว่าเราอยากมีเวลาให้ครอบครัวเยอะมากๆแล้วก็อยากมีเวลาให้กับตัวเองมากๆ แล้วถ้าสมมติว่าทีมชาติเขาบอกว่ากลับมาช่วยหน่อย ทีมชาติถ้าถามว่าเราช่วยได้ไหมคือเราช่วยได้นะ แต่ว่าเราต้องมองถึงอนาคตข้างหน้าว่ามันไม่ใช่เราแล้วอะที่จะต้องมานำทีมเพื่อไปแข่งขัน แต่ต้องเป็นแบบคนรุ่นใหม่ๆที่เขาจะต้องทำและสร้างด้วยตัวเขาเองเราว่ามันถึงเวลาที่ทุกคนหรือว่าน้องๆรุ่นใหม่ๆจะต้องไปเผชิญแล้วก็ไปสร้างศักยภาพแล้วไปโชว์ performance ให้ชาวโลกเขารู้ด้วยตัวเขาเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วในอนาคตเราจะมีโอกาสได้เห็นคุณมาเป็นโค้ชในประเทศไทยบ้างไหมคะ เรื่องโค้ชเราก็ไม่ได้คิดเลย เพราะว่า เราตั้งใจจะไปแต่งงานอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ เราว่ามันต้องเป็นจังหวะมากกว่าเป็นจังหวะของชีวิตมากกว่าถ้าเราว่างหรือไม่มีอะไรหรือว่าเรายังมีความสนใจว่าเฮ้ยเราเองสามารถช่วยเหลือสมาคมอะไรได้อะไรเงี้ยเราอาจจะกลับมาช่วย ชีวิตที่ผ่านมาคุณเดินทางใน1ปีแทบจะ12 เดือน ค่ะ ชีวิตในฝันของคุณคืออะไรคะ เราอยากเป็นนักท่องเที่ยวเพราะเราชอบการเดินทางแล้วเราก็ชอบกินมากหรือก็อาจจะเป็นนักกินอะไรอย่างเงี้ยท่องเที่ยวไปต้องไปหาที่กินอะไรอย่างเงี้ยที่พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สเปคเราเป็นแบบไหน ไม่มีสเปคเลย อาจจะแบบว่าถูกใจมากกว่า ถูกใจส่วนมากที่ถูกใจ เราจะชอบ ต้องสูงไหม สูง ต้อง เราชอบเป็นคนชอบคนสูงอยู่แล้ว เพราะว่าเราตัวสูง เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 ต้องสูงกว่าเราข้อที่ เราก็ไม่ได้มีสเปคนะคะเราอาจจะต้องเป็นคนที่แบบดูเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา เรายังได้คนแบบสุขุมหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะต้องพูดคุยกันรู้เรื่องเราก็ต้องเข้าใจเราอะเราจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่นิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเป็นคนทำงานอะมันจะต้องแบบให้อิสระในตัวเราในการทำงานแล้วก็ตัดสินใจอะไรเลย 2 ยากนะ ยาก หาได้เราบอกเลยนะอยากเห็น อยาก เอาแบบไหน อยากมีชีวิตคู่แบบเป็นคู่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จริงได้หมดเราก็ไม่ได้มีแบบเราไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นต่างชาตินะหรือว่าคนไทยนะแต่ว่าเราบอกแล้วว่าถ้าเราไปเจออย่างเงี้ยเรามองไปอุ๊ยเราสะดุดตาคนนี้จังเลย จริงๆ แล้วอ่ะวันเนี้ยตั้งใจที่จะมาสัมภาษณ์ในมุมของการเป็น งงเหมือนกัน กีฬา แต่คิดว่าคนคงถามบ่อยแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะตัวเองเป็นคนพูดเองอะว่าแบบว่าจะไปแต่งงานอยู่สวิตเซอร์แลนด์อะ ไม่อันนั้นคือเรื่องเกรินในการที่เราแบบไปเล่นอาชีพยังไงว่าเรามีความคิดยังไงนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากมีครอบครัวไหม อ้าวมีสิ คิดว่าไงคะมีสิแต่ว่าเราปล่อยไปให้เป็นไปตามธรรมชาติ เราไม่ได้คาดหวังหรือว่าไปเร่งรัดหรืออะไร เพราะว่าพ่อแม่เราก็ไม่เคยมาเร่งรัดอะไรเราหรือมากดดันอะไรเราอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขทำอะไรมีความสุขก็ทำทั้งที่จริงๆก็คือแม่คือครอบครัวเป็นคนที่หัวโบราณมากเขาก็ไม่ถามว่ามีแฟนหรือยังหรือว่าคุยกับใครเลยแต่ว่าพอเขาเห็นเราไปเล่นอาชีพ จนแบบไม่มีเวลาอะไรเขาก็เลยแบบไม่ได้กดดันเรา ทุกคนนะคะมีความฝันแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถไปถึงฝันของตัวเองได้ มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่อาจจะรู้สึกว่ามีบางที่ที่อยากจะไปให้ถึง มีอะไรที่อยากจะแตะให้มันได้สักทีแต่ว่ามันไปไม่ถึงสักทีอะค่ะ ก็สำหรับตัวนุ้นเองนะคะเป็นนักกีฬาต้องบอกเลยว่าเรามีความฝัน แต่ว่าณตอนเด็กอะคือเป็นความฝันที่แบบว่าฝันแค่วันต่อวันหรือว่าแค่ปีหน้าหรือว่าอะไรเราไม่ได้ตั้งความฝันที่มันจะใหญ่มาก แล้วด้วยทุกโอกาสที่มีเข้ามาเราบอกเลยว่าเราคว้าทุกโอกาสจริงๆบางคนไม่กล้านะไม่กล้าที่จะคว้าโอกาส มันทำให้ฝันนั้นมันเลยไม่เป็นจริงสักทีเดี๋ยวเราอยากบอกทุกคนว่าแบบถ้าคุณมีความฝันนะคุณตั้งความฝันให้คุณใหญ่ๆมากๆแล้วคุณก็เดินทางไปเลยว่าความฝันคุณอยู่ที่ตรงไหนคุณเดินทางไปให้ถึงแล้วอย่าหยุดจนกว่าจนถึงว่าเป้าหมายที่เราตั้งนะมันเป็นความฝันที่เราตั้งอ่ะอาจจะสำเร็จก็ได้หรืออาจจะไม่สำเร็จก็ได้ แต่ว่าทุกระยะทางที่คุณเดินไปอ่ะคุณจะได้ประสบการณ์และการเรียนรู้กลับมาแน่นอนเราก็อยากให้ทุกคนนะคะเราอย่าท้อฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงนะคะ ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ เราต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆของเราในวันนี้ Honey Full Cafe ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเดี๋ยวอีกสัก10 ปีเราเจอกันนะคะ เราจะได้รู้ว่าตกลงแล้วคุณเลือกที่จะอยู่ประเทศไหน และคนที่อยู่ข้างๆคุณจะเป็นใคร จะรอติดตามดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ ติดตามได้ใหม่สัปดาห์หน้ากับ DNA Talk บุคคลต้นแบบค่ะ สวัสดีค่ะ